ที่เราไปเรียนแล้วได้ยินคำว่า per capita ก็แสดงว่านั่นต่อหนึ่งคน So this big sentence is how much kilo a person eats in 1 year. ฉะนั้นแล้วตัวเลขที่เราเห็นนี้มันพูดถึงกิโลต่อคนว่ามนุษย์มีการกินมากแค่ไหนต่อ1 ปีนะแต่ละสีแสดงว่าบ้านเรามากกว่า20กิโลต่อคน Okay? So you can tell me, okay, countries that have sea eat many, but some countries like Brazil that have a lot of sea don't eat many. เราก็เห็นไหมว่าบางประเทศที่ไม่ได้ติดทะเลเขาก็ไม่บริโภคปลาเราจะเห็นว่าสีนี้ก็คือเขาจะบริโภคน้อยกว่า10 กิโลต่อคนนะต่อปีแต่บราซิลถึงแม้จะอยู่ติดกับทะเลก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้บริโภคมาก So it's also a question of tradition, history, other stuff. มันก็น่าจะเกิดจากว่ามันเป็นเพราะประวัติศาสตร์หรือว่าความเชื่อของเขาหรือเปล่าเขาถึงไม่กินปลากัน Okay, we can see that this area the consumption is very high of fish. เราจะเห็นว่าบริเวณนี้ความต้องการนั้นจะสูงมากๆความต้องการบริโภคนั้นน่ะ Okay, also China, United States, Europe, Russia. ประเทศจีนเลยยุโรปอเมริกานี่ยิ่งกินเยอะเลยกินปลา Okay, and you have Australia, a lot of sea, but not many people, so the ratio is high. Okay. และออสเตรเลียเช่นกันคนก็ไม่เยอะแต่ว่าก็ติดอยู่กับทะเลเช่นกันแต่เขาก็บริโภคเยอะบริโภคปลานะประเทศนี้เป็นประเทศอะไร เมียนมา มาเล่าเหรอบอกฟังคุณเล่าเอามีมากเห็นว่าเขาอายไหมนะครับผม Okay, so we were talking about fish culturing system, or let's talk generally about animal aquaculture, or growing water animals. Okay, we are talking about extensive system and intensive system. เราจะมาพูดถึงเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ได้หมายความว่าปลาอย่างเดียวอะไรก็ตามที่มันอยู่ในน้ำเราเรียกว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเรามาแยกออกเป็น2 ประเภทด้วยกันก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติทั่วไปและก็เลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์ You told me that you saw or walked or went by a pond with fish, cement pond, river, cages in the sea, and many other systems. ที่เราก็บอกอาจารย์มาเมื่อเช้านี้ก็มีทั้งการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เลี้ยงในบ่อเลี้ยงในกระชังเลี้ยงอยู่ในแม่น้ำมากมาย Okay, so I'm taking the systems and we are dividing them to intensive and extensive, which is what we check is the density of animals in the water. Okay. Extensive, the density of fish. I stick fish, but I talk about all the animals. Okay. Intensive, extensive, very low density of fish in the water. การเลี้ยง2 ประเภทนี้ข้อแตกต่างคือ density ก็คือปริมาณความหนาแน่นของสัตว์น้ำในพื้นที่ในน้ำนะข้อแตกต่างของมัน2 ระบบนี้ก็คือความหนาแน่นของสัตว์น้ำงงหรือเปล่า
ข้อแตกต่างของมันก็คือไอ้นี่อาจจะเลี้ยงมากหรือเลี้ยงน้อยก็ตาม แต่ว่าข้อแตกต่างของมันสองระบบก็คือความหนาแน่น Extensive, very high density of fish in the water. extensive Intensive, very high density of fish in the water. ระบบ intensive ก็คือเลี้ยงแบบหนาแน่น จะมีปริมาณสัตว์น้ำจำนวนมากต่อพื้นที่นั้น Now we have a scale from extensive all the way to, okay, let's start with super extensive all the way to super intensive. Okay, well, we speak about super extensive, very, very few fish. Super intensive, a lot of fish in 1 liter of water. ๆ เราก็ลองขีดเส้นเป็นเส้นยาวๆไว้ก็แล้วกัน เพื่อให้เราเข้าใจว่าเลี้ยงแบบ super extensive นี่ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆไม่ได้เลี้ยงอย่างหนาแน่น ทีนี้พอจะไล่ไปในเชิงพาณิชย์เรื่อยๆก็คือ เราจะเลี้ยงแบบหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆจำนวนของปลานะ We can fill ponds and reservoirs as extensive systems and tank culture, cage culture and raceway as intensive. เราจะเห็นว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือเลี้ยงอยู่ตามบ่อดินต่างๆเลี้ยงอยู่ตามอ่างเก็บน้ำแต่สำหรับการเลี้ยงแบบประณีตหรือว่าเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์ก็คือเราจะเลี้ยงในโรงเรือนเลี้ยงอยู่ในกระชังแบบหนาแน่นนี่คือแปลว่ากระชังนะ Okay, this is example for mariculture. Mariculture, I remind you, aquaculture of marine, of sea. Okay? Also in mariculture we have intensive farming and extensive farming. สำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในทะเลนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในทะเล มีทั้งเลี้ยงแบบหนาแน่น และก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ What we have in this could be shallow water farming. It will be extensive, low density fish in a big area. อย่างภาพนี้ก็เป็นการเพาะเลี้ยงในแหล่งน้ำตื้น แหล่งน้ำตื้นก็คือเราจะเลี้ยงในปริมาณความหนาแน่นที่ต่ำและก็ใช้พื้นที่เยอะในการเลี้ยง Circular marine tank, a bit more fish per 1 liter of water. และก็การเลี้ยงในแท้งที่มีการหมุนเวียน ปริมาณการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่อน้ำ1 ลิตรเนี่ยนะก็จะมีปริมาณสัตว์น้ำมากยิ่งขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต่อน้ำ1 ลิตรเท่าๆกันนะ Okay, and we have examples of other systems, and we have this as example of super intensive indoor recirculated marine system. และภาพที่ล่างลงมาก็คือเราจะมีการเลี้ยงในกระชัง ซึ่งจะมีการเลี้ยงหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเลี้ยงอยู่ในโรงเรือนระบบปิดเลย Okay, who can explain what we see in this picture? มีใครสามารถอธิบายได้บ้างว่าอะไรเราเห็นอะไรจากภาพนี้ ขอบไก่ซึ่งเลี้ยงไก่ครับเป็นระบบเลี้ยง ข้อไก่ไอเดนชิคเก้น ปลา เดน Chicken cage, okay. And what's the water? แล้วไอ้นี่อ่ะ บ่อปลา บ่อปลา the fish pond Fish pond, okay. And what's the relationships between the chicken and the fish? มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับระหว่างไก่กับปลา ไก่ กินขี้ ปลากินขี้ปลากินขี้ไก่ ไม่ใช่ครับมันจะข้ามแพลงก์ต้นครับเกิดแพลงก์ต้นในน้ำครับในบ่อน้ ขี้ไก่เกิดแพลงก์ต้น ำครับมันจะเป็นแบบเกิดแพลงก์ต้นแล้วปลาก็กิน เอาไงปลากินไก่ the heat of the chicken Yeah. become the plankton Good. and the fish eat the plankton. Good. The chicken shit into the water. This is fertilizer for plankton. Okay. Plankton is all, we call it a name for all the small algae that grow in the water.
Okay. ไก่ขี้ลงไปในน้ำขี้ลงไปแล้วก็กลายไปเป็นปุ๋ยเขาทำมืออย่างนี้ กลายไปเป็นปุ๋ยหลังจากนั้น พวกสาหร่ายต่างๆ พวกแอลกี้แพลงก์ต้นก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก อาจจะเป็นแพลงก์ต้นพืชก็ได้แพลงก์ต้นสัตว์ก็ได้ ซึ่งขยายพันธุ์อยู่ในน้ำนี่แหละ พวกปลาเหล่านั้นก็จะอาศัยแพลงก์ต้นนี่แหละเป็นอาหารใช่ไหม Okay, so we say plankton is saline. Okay, now we speak about zooplankton. Zooplankton is all the small animals that eat the plankton, live on the plankton, like maybe all of you know Artemia. Okay, people know. เราเคยได้ยินอาร์เทเมียหรือเปล่า เคย Rotifer, โรติเฟอร์ล่ะ Daphnia. ดัฟเนีย รัสเซีย รับแล้วรับไปเครื่องตัวแล้วแต่ยินรู้อยู่ว่ารู้นะพวกเรารู้จริงๆนะแต่มันหลับไปครึ่งตัวแล้วไง อาร์ทิเมียรู้ อันนี้เมียรู้ เรียนประมงต้องรู้อาร์ทิเมีย โอ้ แพ มัน น ต้ ตัวน ประมาณเท่านี้หรือเปล่า นี่ตัวน้อยนี่ เออ ตัวเล็กสุดนี่ Okay, plankton saline. Okay, plankton is saline. Zooplankton. อาร์ทิเมีย เป็นต้นคือไอ้สาหร่ายนี่คือเขาพูดเป็นภาษาไทยนะ Okay, zooplankton. Crabs, Artemia, very small animals that eat the plankton. Okay? พวกสาหร่ายก็จะเป็นพวกแพลงก์ต้นพืชสำหรับพวกอาร์ทีเมียก็จะเป็นแพลงก์ต้นสัตว์ จากขี้หมู พี่ถิงปลูกบอยหน่อยปลูกบอยหน่อย มาแล้ว บอกว่าให้เอาวิดีโอมาอัดไว้มันจำได้ Okay, so we have the chicken sheet fertilizes the plankton, the zooplankton eat the plankton, and the fish eat the zooplankton. วงจรนี้ก็คือว่าไก่ขี้ลงไป แล้วแพลงก์ต้นก็กินขี้ไก่ แล้วปลาก็กินแพลงก์ต้นใช่ไหมทุกอย่างก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แล้วอะไรกินปลา One word for all this blah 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 that I say. How do you call this in one word? เราเรียกอะไรครับ ผมตัวนะ วง หัว โซ่ โซ่อาหาร ฟู้ดเชน Food chain good. We call it ecosystem. อาหารแรก Okay? เต็ม This. Everyone happy. Okay? เราจะได้อีกคำหนึ่งเรียกว่าระบบนิเวศ ecosystem The farmer also happy. How much electricity he need for this? เราคิดว่าฟาร์มเมอร์ที่เลี้ยงแบบนี้ต้องใช้ค่าไฟเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้สักกับ เท่าไหร่ ไม่ได้ลงศูนย์ Zero. How much food he need to give to the fish? อาหารล่ะเขาต้องให้มากขนาดไหน ไม่ต้องให้ ไม่จำเป็น แบมือเลยศูนย์ Okay? ชิคเก้น Zero food. Okay? Super extensive. How many fish can grow in this pond? เราคิดว่าบ่อนี้จะเลี้ยงปลาได้กี่ตัว 5,000 500 Not many. Not density very low. 5,000 5,000 Okay, I don't know, depends the size. Ah. But this is simple system, the density is low, okay? Not the number of fish, I don't care, because if this was big, we have many fish. The density, how much in 1 liter? No. อาจารย์ไม่รู้หรอกว่าเขาเลี้ยงมากน้อยขนาดไหน แต่ให้รู้ว่าระบบนี้ก็คือมันเลี้ยงระบบแบบเหมือนกับธรรมชาติไปเลยแหละ ฉะนั้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ ปริมาณมันก็จะน้อยต่อน้ำ1 ลิตรนะเทียบใส่เฉยๆนะน้ำ1 ลิตรในระบบนี้จะเลี้ยงน้อย Okay, this is a pond, big pond, no electricity, maybe they feed, okay?
and we can grow a little bit more fish. A little bit, not sorry. The fish can be more dense, more fish per liter. A little bit more fish per liter. แบบนี้ก็เลี้ยงหนาแน่นขึ้นมาเรื่อยๆเลี้ยงในเชิงพาณิชย์เราก็ต้องใช้พื้นที่มากขึ้น และเราก็สังเกตด้วยว่าคนก็จะมีมากขึ้น และเราก็สามารถใส่จำนวนปลาต่อน้ำ1 ลิตรได้เพิ่มมากขึ้น In the end of the season, 15 people come with a big net, put the net and catch all the fish, okay? อ่า All the fish from all the tank, put in the net, it looks like this. เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลแล้วก็จะมีการเก็บเกี่ยว คนปริมาณ 15-16 คนก็ได้เอาอวนลงมาลาก แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดที่เราเห็นแบบนี้ก็คือนี่แหละ พอรวมๆกันแล้วมันเป็นลักษณะนี้ปลาอะไรเราบ้างครับพี่ไก่ Okay, this is an example for intensive system. Okay? เดี๋ยวกับน้ำนั่นครับ Cages in the pond or in the sea, I don't know, it doesn't matter. And you can see the fish are dense, many fish in a small place. นี่ก็เป็นตัวอย่างการเลี้ยงแบบ intensive ก็คือเลี้ยงแบบหนาแน่นขึ้นมาเรื่อยๆ และพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้เราสามารถใส่จำนวนปลาได้มากขึ้น แล้วจำเป็นที่จะต้องให้อาหาร Okay, this is another example for a system that is intensive. Sun, water from the river come in, go out, air pump that makes air, okay, and many fish in small place, dense fish. นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งแบบ super intensive ทีนี้เลี้ยงแบบหนาแน่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเราก็สามารถใส่จำนวนปลาเข้าไปได้เยอะขึ้นในบ่อซีเมนต์ Okay, another style of intensive system. Some get the water from a big reservoir. These tanks get the water go from the tank to the next tank, from this tank to this tank, and so on. Okay? The fish here. The fish in all these tanks. Okay? And you have to pump the water from station. ปลาครับทีนี้สำหรับการเลี้ยงลักษณะนี้ก็คือเลี้ยงแบบใช้น้ำอย่างหมุนเวียน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบำบัดน้ำเขาจะสูบปั๊มน้ำมาปั๊มลงมาอย่างตรงนี้แล้วก็จะหมุนเวียนลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นการใช้น้ำแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆแทงตรงนี้เราคิดว่าแทงอะไร What's this? I asked them what's this? No, I can go. ฮะออกซิเจน Oxygen, no. ไม่ใช่ฮะ อาหาร the future Huh? อาหาร fruits King. ไม่ใช่กรองน้ำแล้ว แรงดัน Okay, this is the food. fruits อาหาร fishy Look, water, the fish very dense, no place for plankton and zooplankton. Okay? If you want fish to grow, you have to push food in this kind of system. ฉะนั้นระบบนี้มันจะไม่มีแพลงก์ตอนไม่มีอาหารธรรมชาติ ถ้าเราอยากให้ปลาโตเราก็ต้องจำเป็นต้องให้อาหารนั่นเอง And this, as you see, a lot of food. และตรงนี้ที่เราเห็นก็มี a lot of food เต็มไปด้วยอาหาร Okay, super intensive, small tank, many fish, oxygen, electricity, food, and so on. super intensive ขึ้นไปอีกทีนี้เลี้ยงหนาแน่นขึ้นมาเรื่อยๆเลี้ยงอยู่ในโรงเรือนจำเป็นต้องให้ไอ้นี่เพื่อให้อะไรนี่ให้ออกซิเจนมีการหมุนเวียนน้ำทุกอย่างต้องใช้พลังงานทั้งนั้นเรื่องอยากดูฟาร์มปลา
Okay. This is a picture that summarizes the whole idea of intensification. Okay, this is extensive, super extensive, and this is super intensive. Okay, for us. ตาราง First of all, we look at density. ตารางนี้บอกถึงว่าความแตกต่างระหว่างการเลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วก็เลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์แบบจำนวนปลามากขึ้นเรื่อยๆนี่มันมีอะไรเป็นข้อแตกต่างกัน อย่างแรกก็คือจำนวนปลานั่นเอง Density, look here, we measure kilogram fish per cubic meter, per square meter of water. This we harvest or we put the fish. This is, when you come to check if this system is intensive or extensive, okay? This is what you check. It's not what you put the fish, it's more like before harvest or okay? นี่ก็คือปริมาณปลาที่ได้ต่อ1ตารางเมตร ก็จะประมาณ70กิโล30ถึง70กิโลจะมีปลาอยู่1ตารางเมตรนี่จะมีปลาอยู่ได้ประมาณ30ถึง70กิโลมันเยอะมากเลยนะใช่ไหม1ตารางเมตรจะได้70กิโลเป็นไม่ได้นะแต่นี่ก็คือเลี้ยงแบบหนาแน่นเนี่ย Everybody see here? เห็นทุกคนหรือเปล่าพี่สิงห์เห็นหรือเปล่าเห็นไหมตรงนี้ไม่เห็นชัดหรือเปล่าเห็นกระดานชัดไหม Okay, everyone know this? พวกเรารู้ไอ้นี่หรือเปล่านี่เขาเขียนนี่ M ตารางเมตร M3 นี่คืออะไร ตารางเมตร รู้ไหนหรือเปล่าตัวแปลสูตรตัว ลูกบาท ลูกบาทเมตร Okay, 1 meter on 1 meter on 1 meter. Now, นะ okay, how many fish, how much kilo of fish you grow in 1 cubic meter? อ่า Okay? ลูกบาทเมตรนะคิวบิกมิเตอร์หรือเราเรียกว่าคิวบิกมิเตอร์นั่นเอง M3 If I grow 0.1 cat, if I grow this, intensive or extensive? เมื่อเราดูจากตรงนี้แล้วนี่ I have to different. เดี๋ยวจะเอาเรื่องง่ายๆมาสอบดีกว่า FNC เอาเรื่อง M3 M2 มาสอบกัน Intensik What's this? FNC การเลี้ยงแบบไหนเราว่า This extensive ธรรม or ดา intensive? extensive หรือ intensive X X X คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ In คือเลี้ยงแบบหนาแน่นนะ หนาแน่น Extensive. Everyone understand? Not many. I have 1 tank, not many fish in the tank. Okay? Okay. If I have huge tank, I have many fish because tank is very big. But if I have 1 tank, not many fish in the tank. การเลี้ยงแบบ extensive นะให้เราจดไว้เลยศัพท์ตัวนี้ก็คือเลี้ยงแบบไม่ได้หนาแน่น เลี้ยงแบบไม่หนาแน่น มีบ่อใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ใส่ปลาเข้าไปจำนวนไม่มาก แต่เราอยู่ในห้องนี้นี่อยู่แบบ intensive อยู่แบบหนาแน่นจริง This is intensive, a lot of fish in small volume of water. ๆแต่สำหรับรูปแบบนี้ก็คือ intensive มีจำนวนปลาจำนวนมากในพื้นที่ที่มีอย่างจำกัดพี่โชค When we talk about super extensive, we measure it by kilogram for 10 dunam, not even for cubic meter, because we don't always know how much water we have. Okay? ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่ก็คือหน่วยวัด 2,500 กิโลต่อ 10 ดูนัม
น้ำหรือ1 เฮกตาร์นั่นเองพี่บอย หนังท้องตึงตานอนแล้วก็หลับแล้วนะ Investment. Okay? Investment in extensive investment ก็คือการลงทุนนะครับงบประมาณค่าใช้จ่ายจดไว้ก็ได้ investment density พวกเราจะได้เอาคำนี้ไปพรีเซนต์กันทั้งนั้นเพราะว่ากี่ต้นต่อดูน้ำเราจะใช้คำนี้กี่คนต่อห้องเท่าไหร่ต่อเท่านี้ density นี่ก็คือความหนาแน่น density investment ก็คือเงินลงทุนการลงทุน density ต้อง รับได้ แหมเปลืองตังค์ที่นี่ ไม่ใช่มันคือมัน เมื่อคืนโทษเมื่อคืนครับ มันต้อง ไม่ มี โทษพรุ่งนี้อะ มายุ ต้องมี แล้วพรุ่งนี้นี่มันยังไงก็ไม่รู้ อะไร โทษพรุ่งนี้มัน ต้อง ยัง มี ไงพี่บอย เซเว่นดำพุท เฮ้ย ธี นี่ So, don't look, it moves, it's not right. อ่ะเอาผม Okay, วาด no, ภาพตามวาดภาพตาม you don't look at this, you listen, okay? เราไม่ต้องมองภาพนะครับฟังอย่างเดียว So we start density in extensive is low, in intensive is high. อ่ะ Okay, now we speak about investment. Investment in an extensive system, low or high? การลงทุนในรูปแบบการเลี้ยงแบบธรรมชาติกับในเลี้ยงแบบธรรมชาติอันไหนจะ Don't look, ต่ don't. ลงทุน ำอย่ามองตรงนี้อย่ามองตรงนี้ Yes. Okay, I ask you, what do you think the investment? อย่ามองไปยังกระดานนะครับ เพราะอันผิด การลงทุนในรูปแบบการเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ extensive นี่สูงหรือต่ำ low หรือ high Low, good. Intensive, the cost, the investment is high. Good. โลหรือต่ำ Okay, let's go and skip the know-how. Energy in extensive system, low or high? อ่า Low พลังงานครับทีนี้ energy Low energy low In extensive, the energy is low. Okay? Low. Water use. How much water use in extensive? Many or not many? High. Okay, you have extensive system, a lot of area, you use a lot of water. อ่า Per everything we speak about the kilo of fish. water use ก็คือน้ำที่ใช้ไป การเลี้ยงแบบธรรมชาติใช้น้ำมากหรือน้ำน้อย ใช้น้ำมาก Area use. When you have an extensive system, you need big area or small area? big area คือพื้นที่ Big. Intensive, big area. Extensive, much smaller. Okay. Know-how, knowledge. Intensive system. And extensive, let's speak extensive. Extensive need a lot of knowledge or less knowledge, usually. การเลี้ยงแบบธรรมชาตินั้นน่ะ การเลี้ยงแบบธรรมชาติ เสียบไฟให้หน่อย จะได้ใช้ความรู้มากหรือน้อย Yes, okay? More natural ecosystem, less knowledge in it. Okay, now food or feed. อาหารอ่ะทีนี้ Extensive.
Low. Okay. Low, and we see also example before some system 0. Okay, some places the system grow also the food. Okay? Remember chicken? เราคงจำได้บางระบบไม่ได้ใช้อาหารเลยนะครับแต่ระบบที่มันเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์จริงๆต้องใช้อาหารมากแต่บางระบบก็คือใช้ขี้ไก่ไปเลย Intensive have to push food all the time. ระบบเลี้ยงแบบ intensive ก็คือเราจำเป็นต้องให้อาหารตลอดเวลา อินเทรน อีเบลปานบางเสาเลยวันนี้ปานบางเสาเลย You tell me when you want break. Okay? When you want to go to break the test. Okay, we take the aquaculture. Okay, we say aquaculture many animals, we look at fish. Okay, seawater, fresh water. Cold water, we go and look on it warm water. Okay? Control, uncontrolled, we speak after. And polyculture, monoculture, we speak after. Okay, now we have a long line. One side super extensive, one side super intensive. Here you can see the density of the fish as it goes higher and higher until you reach the maximum and super intensive. การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำaquaculture เนี่ยนะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมันมีทั้งการเลี้ยงปลาและก็เลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นปลาน้ำจืดแล้วก็เป็นปลาน้ำเค็มได้ด้วยแล้วทีนี้ปลาน้ำจืดมันก็มีกระทั่งปลาน้ำเย็นแล้วก็ปลาน้ำอุ่นนอกมาจากนั้นก็คือสามารถที่จะควบคุมได้และก็ไม่สามารถควบคุมได้และอีกทั้งการเลี้ยงแบบโพลีเคาเจอร์และก็การเลี้ยงแบบโมโนเคาเจอร์โพลีก็คือเลี้ยงมากกว่า2ขึ้นไปโมโนก็คือเลี้ยงสัตว์ประเภทเดียวแต่ตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่ว่า extensive จะปล่อยปลาน้อยในปริมาณพื้นที่และก็ค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบ้านลูกตามเข้าใจกว่าการทำ Okay? เราไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่านี่ที่ถามเนี่ยเขาจะพาไปเลยดิ ตรง ฮะ อธิบายอะไรเนี่ยค่ะ ตรงไหนนะ อธิบายอะไรแต่เริ่มต้นเลย ตรงนี้ aquaculture คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมันก็จะมีทั้งการเลี้ยงปลาแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นทีนี้ปลามีกี่ประเภทมีทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มปลาน้ำจืดมันมีอีกกี่ประเภทแต่ทีนี้มีทั้งปลาน้ำอุ่นปลาน้ำเย็นปลาน้ำอุ่นปลาน้ำเย็นแล้วปลาน้ำอุ่นนี้มันก็มีระบบการเลี้ยงแบบสามารถควบคุมได้และไม่สามารถควบคุมได้สามารถควบคุมได้มันมีอยู่กี่ประเภททีนี้โพลีเคาเจอร์เลี้ยงมากกว่า2ชนิดขึ้นไปโมโนเคาเจอร์เลี้ยงปลาชนิดเดียวเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดเดียวและเลี้ยงแบบไหนทีนี้เลี้ยงแบบหนาแน่นน้อยมากไปเรื่อยๆแล้วก็มากไปเรื่อยๆว่าทันหรือเปล่าพอทันสำหรับใช่อันนี้คือเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยไปหามากนั่นเองนะเลี้ยงน้อยก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงมากก็คือเลี้ยงเชิงพาณิชย์เลี้ยงเชิงการค้าเลี้ยงแบบหนาแน่นมาก ต่อดูหน้า Okay, this understand hectare? Why you use hectare? Okay, look at the picture here, behind you. How much water? เรามองไปยังภาพข้างหลังครับน้ำ How much? Who knows? มีน้ำปริมาณเท่าไหร่แล้วมีใครรู้บ้างเดาสิ เราประมาณ
Someone know how much water? มีใครรู้หรือเปล่า ปริมาณ มันน้อยกว่า Okay, when the system is so big, you don't know how much water, but how much land, very easy to check. Okay? ถ้าพูดถึงถ้าเขาต้องการที่อธิบายการใช้คำว่าเฮกตาร์เฉยๆหรอก การเลี้ยง ถ้าบอกถึงปริมาณน่ะเขาพูดถึงพื้นที่มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าพูดถึงว่าจำนวนปลาเท่านี้ตัวต่อน้ำคิวบิก มันจะปวดหัวพวกเราฉะนั้นเขาก็เลยเอาเป็นว่าใช้ตัวเลข 3,000 ตัวต่อพื้นที่ 10 ดูน้ำ10 ดูน้ำมีปลูกเลี้ยง 3,000 ตัว10 ดูน้ำก็คือเฮาหนึ่งเฮาหนึ่งข้างหนึ่งไหมฝั่งนู้นน่ะเหมือนเน็ตเฮาที่เราปลูกอ่ะฝั่งนู้นน่ะฝั่งเดียวนั่นแหละ10 ดูน้ำพี่โจ10 ดูน้ำ Now I have a question for everyone. มีคำถาม What is better? What is more good? Intensive system or extensive system? มีคำถามปราบเซียนให้ทุกคนตอบ ระหว่างเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงแบบความหนาแน่นสูงนี่อันไหนดีกว่ากัน ธรรมชาติ ความหนาแน่นสูง ยกมือมา เราจะเลี้ยงมันขายหรือว่าเราจะเลี้ยงกินนะครับหนาแน่นครับมาถาม หนาแน่น ถามต่อจะเลี้ยงมันขาย Intensive กินครับ Okay, intensive. Other ideas? อันนี้บอก extensive Extensive. What จะเลี้ยง else? มันขายหรือจะเลี้ยงมันกินเองครับ ทำย้อนใช่ไหมand he asked also he had a question what the purpose that we grow for sale or we grow for Okay, good question. คำถามที่ดี Okay. The idea is no good system or bad system. You have to choose the way you work, intensive, extensive, according to what you do, where you are, what you have, what you want to do. Okay? ฉะนั้นแล้วไม่มีระบบไหนดี ไม่มีระบบไหนไม่ดี มันก็จะขึ้นอยู่ที่ว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไร และเรามีอะไรบ้าง คุณมีน้ำหรือเปล่า คุณมีทรัพยากรหรือเปล่า คุณมีสิ่งนี้หรือเปล่า คุณจะเลือกแบบไหนมันจะขึ้นอยู่ที่ ตัวเรา ตัวคุณ Okay? You can see many places where they make the fish in a super intensive system, they breed. Okay? And when the fish are 1 centimeter long, they move it outside to very extensive systems. Okay, so this is a combination. เราก็เห็นนะว่า ส่วนใหญ่การเลี้ยงแบบ intensive เลี้ยงแบบหนาแน่นนี่ มันก็จะเป็นพวกโรงเรือนเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของมันเห็นไหมเลี้ยงแบบเยอะๆ เลี้ยงแบบหนาแน่น พวกโรงเรือนขายลูกปลาน่ะทีนี้เขาก็จะไปขายให้กับฟาร์มที่ว่าเลี้ยงแบบไม่หนาแน่น บางครั้งการเลี้ยงแบบ2 รูปแบบก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เช่นกัน Okay, for example, I make indoor a lot of fish, no matter which fish, breed. Now I have a lot of small ones in a small system. I take them and I put them in the rice field. อย่างเช่น ตอนนี้นี่เขาเพาะเลี้ยงลูกปลาอยู่ในโรงเรือนปิดแห่งหนึ่ง แล้วได้ลูกปลาออกมาจำนวนมหาศาลเลย เขาก็เอาลูกปลาเหล่านี้ไปปล่อยในนาข้าวนะดูภาพนี้ก็แล้วกัน มันก็จะเป็นสมมติว่าเป็นนาข้าว ปล่อยอยู่กับดูกัน ปล่อยนาข้าว Okay, so I start very intensive and the breeding, and then the grow out very extensive. Can work very good. ฉะนั้นการเลี้ยงแบบ2 รูปแบบก็ไปด้วยกันได้ การเลี้ยงแบบหนาแน่นก็เป็นพวกที่เลี้ยงลูกปลาขาย การเลี้ยงแบบไม่หนาแน่นก็จะเป็นเลี้ยงอยู่ในนาข้าวนั่นเองเอาไปปล่อยลำนาข้าวใช่ไหม พูดนะผมก็เดี๋ยวไปให้มันปล่อยของมันตัวน้องเหมือนพวกนี้โยกออกอยู่เลยมันดีกว่า เอา
มันดีเพราะ เนี่ยมันอยู่เรียกไปยุ่งนุ่ม Okay? Everyone can try? ต้องการทวนตรงไหนหรือเปล่า Oi? โอเคถ้าใครเบรกนะครับเบรกถ้าใครต้องการทวนตรงไหนบอกพี่ได้ไม่เป็นไรอย่าอายที่จะโง่ Sekarang yang gue begini, mana bosan? เบรกนะครับเบรก Karena tempat จะแก้ไขปัญหาด้วยการหลับเวลาที่พี่เหนื่อยๆไปบางครั้งมันอยากหลับอยู่ก็จริงแต่มันไม่ใช่ทางเดิน mereka lakukan karena วิดีโอมันทำได้อยู่